เรียบร้อยนะครับก็เสร็จแล้วสำหรับเครื่องปั่นทุ่น DIY ง่ายๆกับเศษไม้แล้วก็ซื้อมอเตอร์ไม่ถึง500ก็ทำง่ายๆนะครับเก็บเศษไม้มาใส่บ้างไม่ใส่บ้างตัดต่อแต่งแล้วก็เอามอเตอร์ล็อกเข้าไปเดี๋ยวเสียบหม้อแปลง12โวลต์เข้าตรงนี้นะครับก็น่าจะใช้ได้เดี๋ยวไปลองเทสกับไฟอีกทีนึงว่ามันจะโอเคหรือเปล่าแต่สภาพเนี่ยใช้ได้แล้วแน่นหนาทนทานเดินได้นะครับรูยังไม่ได้เจาะเจาะแต่เมื่อกี้เดี๋ยวค่อยไปเจาะรูเอาทีหลังเสียบไฟเลื่อนใส่ลูกปั่นได้แน่นอน 100%